มาฝั่งที่ฮอลลีวูดกันบ้างนะคะก็มีเรื่องรักๆคล้ายๆเช่นกันค่ะเพราะว่านักร้องสาวตัวแม่อย่างเทเลอร์สวิฟต์นะคะว่ามีข่าวลือว่ามีรักครั้งใหม่กับหนุ่มต่างวงการถึง2คนในข่าวเดียวกันเลยค่ะเพิ่งจะขึ้นป้ายประกาศโสดไปไม่ถึงเดือนหลังจากนักร้องสาวสุดฮอตเทเลอร์สวิฟต์เลิกรากับโจอันวินนักแสดงชาวอังกฤษที่คบหากันมา6ปีนะคะล่าสุดเทเลอร์ก็มีข่าวกับหนุ่มคนใหม่ถึง2คนคนแรกคือเฟร์นันโดนักแข่งรถชาวสเปนเจ้าของแชมป์โลก2สมัยวัย41ปีค่ะถูกจับตามองเพราะเจ้าตัวมีการลงคลิปพร้อมเพลงแบ็คกราวด์พื้นหลังเป็นเพลงของเทเลอร์ถึง2ครั้งส่วนคนที่2นะคะคือคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดนั่นก็คือแมตตี้เฮอรี่นักร้องนำ The 1975ค่ะเพราะสื่อต่างประเทศรายงานค่ะว่าคู่นี้พร้อมจะเปิดตัวแล้วหลังจากที่เทเลอร์เคยขึ้นโชว์คอนเสิร์ตของวง The 1975อีกทั้งยังมีข่าวลือค่ะว่าทั้งสองอินเลิฟสุดกับการเป็นลมพัดหวนหลังจากเกือบ10ปีที่แล้วทั้งคู่เคยเดทกันเป็นเวลาสั้นๆค่ะ